สวัสดีค่ะมาพบกับคุณครูหญิงอีกแล้วค่ะในหน่วยบ้านเรือนน่าอยู่วันนี้ค่ะครูหญิงจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับส่วนประกอบของบ้านเนี่ยว่ากว่าเราจะได้บ้านมาหนึ่งหลังเนี่ยจะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของบ้านกว่าเราจะได้บ้านมาหนึ่งหลังเนี่ยเราต้องประกอบด้วยอะไรบ้างคะ1ก็คือหลังคาบ้านมีไว้กันแดดกันฝนหน้าต่างเพื่อทำให้บ้านของเรามีอากาศถ่ายเทผนังบ้านมีไว้สำหรับยึดติดกับหลังคาเพื่อให้บ้านของเราแข็งแรงทนทานประตูบ้านมีไว้สำหรับให้เราเดินทางเข้าออกภายในและภายนอกบ้านได้อย่างสะดวกค่ะเด็กๆไปเรียนรู้มาแล้วใช่ไหมคะว่าส่วนประกอบของบ้านเนี่ยว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างวันนี้ค่ะครูหญิงก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำก็คือให้เด็กๆวาดภาพบ้านของตนเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการวาดกันเลยค่ะวันนี้ค่ะครูหญิงก็จะมาสอนเด็กๆวาดภาพบ้านเริ่มจากอันแรกนะคะเราก็จะมาวาดหลังคาบ้านกันก่อนเด็กๆก็วาดเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมคะขีดขึ้นขีดลงแบบนี้ขีดเส้นแนวนอนมีหลังคาแล้วเป็นสามเหลี่ยมเรามาวาดตัวบ้านกันนะขีดตรงนะคะแล้วก็ขีดตรงลงมาปึ๊บเป็นบ้านแรกเนี่ยค่ะเอาแบบง่ายๆนะบ้านของเราก็จะต้องมีประตูใช่ไหมคะส่วนประกอบของบ้านคุณก็วาดประตูค่ะขีดเส้นตรงแนวนอนชึบแล้วก็ขีดลงมาเป็นบ้านแล้วมีประตูเป็นวงกลมบ้านของเราต้องมีอะไรอีกเอ่ยหน้าต่างหน้าต่างก็วาดเหมือนกันเลยค่ะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้เล็กๆบ้านแบบนี้หน้าต่างเห็นไหมคะง่ายมากเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมเขียนตรงนี้ด้วยนะคะว่าบ้านของฉันแล้วก็ระบายสีมาให้คุณครูดูด้วยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ